สวัสดีครับเมื่อไม่นานมานี้เองผมได้บังเอิญหลงเข้ามาเจอช่องเล่าเรื่องผีของพี่ตุ้ยจากนั้นก็ติดงอมแงมเลยครับจนวันหนึ่งก็นึกขึ้นได้ว่าเราเองก็เคยมีประสบการณ์ขนหัวลุกเหมือนกันจึงอยากลองส่งมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันบ้างขอให้พี่ตุ้ยเล่าตามที่ผมพิมพ์ส่งมานี้เลยนะครับผมชื่อบอลนะครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณหลายปีที่แล้วตอนนั้นผมทำงานอยู่ในตัวเมืองของจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือและได้เช่าคอนโดอยู่ผมอยู่ที่คอนโดแห่งนั้นมาเกือบจะ5 ปีแล้วซึ่งก็ไม่มีเรื่องผีๆสางๆอะไรเลยไม่ว่าจะห้องผมหรือห้องใครก็แล้วแต่ผมไม่เคยได้ยินว่ามีคนเจอดีเลยครับเป็นปกติของผมทุกวันที่จะต้องออกไปทำงานแต่เช้าและกลับมาถึงห้องตอนประมาณ2 ทุ่มแต่หากคืนไหนไปสังสรรค์กับเพื่อนต่อก็จะกลับดึกกว่าเดิมสักหน่อยชีวิตชายโสดในช่วงนั้นของผมก็จะอิสระแบบนี้แหละครับจนมีอยู่คืนหนึ่งที่ผมไปดื่มกับเพื่อนแล้วกลับมาถึงห้องตอนประมาณตี 1พอถึงที่ห้องผมก็ถอดเสื้อผ้าออกแล้วเดินออกไปสูบบุหรี่ที่ระเบียงห้องด้วยบ็อกเซอร์ตัวเดียวต้องบอกก่อนนะครับว่าห้องของผมอยู่ที่ชั้น 6ซึ่งถ้ามองลงมาข้างล่างเราก็จะพอมองออกว่าเป็นใครที่เดินอยู่ข้างล่างบ้างตอนที่ผมยืนสูบบุหรี่อยู่นั่นเองผมก็ได้ยินเสียงคนตะโกนขึ้นมาว่าเฮ้ยเฮ้ยพอผมมองตามเสียงลงไปก็เห็นเงาตะคุ่มของคนคนหนึ่งกำลังยืนโบกไม้โบกมืออยู่ซึ่งที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่รกร้างของคนอื่นที่อยู่นอกเขตกำแพงของคอนโดและตรงนั้นมันก็มืดด้วยทำให้ผมมองไม่ออกว่าเป็นใครกันเขาเอาแต่โบกไม้โบกมือมาทางนี้ซึ่งผมก็มองไม่ออกว่าเขาต้องการความช่วยเหลือหรือยังไงกันแต่ด้วยความที่เมาบวกกับเป็นคนขี้เล่นผมจึงโบกไม้โบกมือกลับไปแบบกวนตีนโบกไป2-3 ทีนี่แหละพอมองดูอีกทีก็ไม่เห็นคนคนนั้นแล้วผมสูบบุหรี่ต่อยังไม่สนใจอะไรพอสูบหมดก็เข้าห้องไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอนซึ่งเรื่องของคืนนั้นก็มีเท่านี้เช้าวันต่อมาผมก็ไปทำงานตามปกติโดยลืมเรื่องนั้นไปสนิทเลยแต่หารู้ไหมว่าสิ่งที่ผมทำลงไปในคืนนั้นมันได้นำพาเอาสิ่งที่สยดสยองที่สุดเข้ามาในห้องของผมครับคืนนั้นผมกลับห้องตอนประมาณ2 ทุ่มเหมือนเดิมที่จริงผมไปดื่มกับเพื่อนแต่มันถูกเมียเรียกกลับบ้านซะก่อนผมก็เลยต้องกลับห้องโดยที่ยังไม่ค่อยเมาเท่าไหร่ก็เลยเดินไปหาเบียร์ในตู้เย็นซึ่งอยู่ในครัวเพื่อที่จะดื่มต่อต้องบอกเลยครับว่าครัวตรงนั้นเป็นพื้นที่เล็กๆไว้สำหรับทำกับข้าวได้นิดหน่อยมีตู้เย็นและตู้เคาน์เตอร์ที่กั้นไว้เป็นทางเข้าระหว่างที่ผมเพิ่งจะเปิดตู้เย็นนั่นเองอยู่ๆก็ได้ยินเสียงทีวีในห้องดังแว่วมาผมถึงกับชะงักเพราะว่ายังไม่ได้เปิดทีวีเลยผมจึงหันกลับไปมองซึ่งตรงครัวนั้นมันสามารถมองออกไปเห็นบริเวณกลางห้องได้แล้วสิ่งที่ผมเห็นก็ทำให้งงสุดๆเมื่อมีผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งลักษณะเป็นชายวัยกลางคนผมเกรียนสวมเสื้อยืดกางเกง3 ส่วนกำลังนั่งอยู่ที่โซฟารับแขกโดยหันหน้าดูทีวีอยู่อย่างเงียบๆจังหวะนั้นผมไม่ได้ตกใจกลัวอะไรมากเพราะเขาคนนั้นไม่เหมือนผีเลยดูเป็นคนปกตินี่แหละแต่ก็งงตรงที่ว่าเข้ามาในห้องของผมได้ยังไงทั้งที่มั่นใจว่าล็อกห้องแล้วแต่ถึงอย่างไรผมก็ยังไม่กล้าทักถามอะไรออกไปในทันทีได้แต่ยืนจ้องมองเขาอย่างไม่อยากเชื่อสายตาในหัวของผมตอนนั้นคิดว่าไม่น่าจะใช่ขโมยเพราะถ้าเป็นขโมยก็คงไม่นั่งชิวๆอย่างนั้นหรอกมันจะต้องรีบหนีไปแล้วต่อมาก็คิดว่าตัวเองคงเมาจนตาฝาดไปหรือเปล่าเลยตบหน้าตัวเองแล้วขยี้ตาดูอีกรอบเท่านั้นแหละครับผมก็ต้องยืนอึ้งเมื่อไม่เจอเขาอีกแล้วทั้งที่ทีวีก็ยังเปิดไว้เหมือนเดิมวินาทีนั้นผมขนลุกเกลียวขึ้นมาทั้งตัวจนแทบจะส่างเมากันเลยทีเดียวครับจากนั้นผมจึงปิดทีวีและรีบเข้าห้องนอนทันที
วันต่อมาผมได้ไปเล่าเรื่องที่เจอนี้ให้เพื่อนๆที่บริษัทฟังแล้วก็นั่นแหละทุกคนหาว่าผมเมาทั้งที่ผมก็ยอมรับแล้วว่าเมาจริงๆแต่ก็เห็นจริงๆเหมือนกันสุดท้ายก็ไม่มีใครเชื่อคืนนั้นผมกลับห้องมาด้วยความหวาดระแวงสิ่งแรกที่ทำคือเปิดไฟสว่างทั้งห้องจากนั้นก็รีบอาบน้ำอาบท่าระหว่างที่ได้อาบน้ำเย็นๆและฟังเพลงไปด้วยอย่างสบายใจผมก็มาคิดได้ว่าตัวเองคงเมาหนักจนตาฝาดไปเองทั้งที่จริงมันอาจไม่มีอะไรก็ได้พอคิดอย่างนี้ได้ก็สบายใจขึ้นมาหน่อยจนอาบน้ำเสร็จก็รีบเช็ดตัวและจังหวะนั้นหัวใจของผมก็ต้องหล่นแวบลงไปอยู่ที่ตาตุ่มเมื่อได้ยินเสียงทีวีในห้องดังแว่วมามันเป็นเสียงของรายการที่กำลังประกาศข่าวอยู่ผมบอกกับตัวเองทันทีว่าชิบหายแล้วและค่อยๆแง้มประตูห้องน้ำออกมาดูด้วยความสงสัยและผมก็เห็นชายแปลกหน้าคนเดิมนั่งดูทีวีอยู่เหมือนเดิมครับวินาทีนั้นผมก็ต้องสำนึกเสียใจที่ได้เปิดไฟไว้ทั่วห้องเพราะมันทำให้ผมเห็นได้อย่างชัดเจนว่าชายแปลกหน้าคนนั้นเปลี่ยนไปยังไงตอนนี้เนื้อตัวของเขาดูคล้ายซากศพดวงตามีสีขาวขุ่นบริเวณกึ่งกลางหน้าผากมีรอยแตกเหมือนถูกของแข็งทุบเลือดสีดำไหลลงระหว่างคิ้วอาบไปทั้งจมูกและบริเวณปากดูน่าสยดสยองจนแทบช็อกพอเห็นเท่านั้นผมก็ผวาเข้าไปหลบในห้องน้ำเหมือนเดิมหัวใจเต้นรัวจนแทบจะทะลุออกจากอกมือไม้นี่สั่นไปหมดผมได้แต่หลบอยู่ในห้องน้ำโดยที่ไม่กล้าออกมาและแม้จะผ่านไปนานเท่าไหร่หากยังได้ยินเสียงประกาศข่าวอยู่ผมก็ไม่กล้าออกมาครับจนผมนึกถึงเพื่อนที่บริษัทขึ้นมาได้ซึ่งเป็นคนที่เคยบอกว่าไม่เชื่อนั่นแหละครับผมเลยเอาโทรศัพท์ที่เอาเข้าไปฟังเพลงในห้องน้ำโทรหามันและบอกให้มันมาหาที่ห้องโดยที่ไม่ได้บอกว่ามีอะไรเกิดขึ้นกะจะให้มันเข้ามาเห็นกับตาตัวเองเลยซึ่งห้องผมจะไขกุญแจเข้ามาหรือใส่รหัสก็ได้ผมจึงบอกรหัสกับมันไว้ไม่นานเพื่อนผมก็มาถึงและเข้ามาในห้องจากนั้นมันก็ตะโกนเรียกผมตามปกติไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนที่ผมคิดสุดท้ายผมจึงออกจากห้องน้ำไปเจอมันภายในห้องไม่มีใครอยู่แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือมีกลิ่นบุหรี่ตลบอบอวนไปทั่วห้องและมีขี้บุหรี่ที่โต๊ะหน้าโซฟากับบุหรี่ที่ถูกดูดไปแล้วอีก 2-3 ตัวซึ่งผมเอาหัวรับประกันได้เลยว่าผมไม่ได้ดูดผมคิดว่าคงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากผู้ชายคนที่นั่งดูทีวีนั่นแหละผีแม่งดูดบุหรี่ได้ด้วยเหรอวะผมคิดในใจอย่างนั้นเพื่อนผมมันก็ทำหน้างงๆแล้วถามขึ้นมาแล้วมึงเรียกกูมาทำไมวะเนี่ยกูว่าจะชวนมึงไปดื่มสักหน่อยอ่ะไปปะแล้วมันก็ตอบว่าไปครับระหว่างที่ให้มันรอผมก็เข้าไปใส่เสื้อผ้าในห้องจนเรียบร้อยจากนั้นก็พากันออกไปที่ร้านเหล้าผมกับเพื่อนไปนั่งดื่มชิวๆกันที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งระหว่างนั้นมันก็ถามผมนี่มึงรู้ข่าวเรื่องคนโดนฆ่าเมื่อไม่กี่วันนี้แถวคอนโดมึงไหมวะไม่รู้เรื่องอะไรเลยวะแล้วมึงรู้หรือเปล่าว่าฆาตกรเป็นคนบ้ามันฆ่าเหยื่อไปแล้วแต่จำไม่ได้ว่าเอาศพไปทิ้งไว้ที่ไหนผมที่ฟังมันพูดแล้วก็อึ้งไปเลยครับก่อนจะถามมันต่อไปแล้วมึงรู้ได้ยังไงมึงไม่ได้อยู่แถวคอนโดกูสักหน่อยโธ่ก็กูเพิ่งดูข่าวที่ห้องมึงมาเมื่อตะกี้ไงแน่นอนว่าผมไม่ได้เป็นคนเปิดข่าวนั้นทิ้งไว้ผีผู้ชายคนนั้นต่างหากที่เข้ามานั่งดูทีวีในห้องผมทั้ง2 คืนแล้วซึ่งผมก็คิดนะครับว่าเขาอาจจะอยากสื่อสารอะไรก็ได้อย่างที่เคยได้เห็นตามทีวีที่ว่าวิญญาณคนตายมาเข้าฝันญาติพี่น้องจนตามไปเจอศพอะไรทำนองนั้นและทำให้ผมคิดว่ามันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วผมเลยเล่าเรื่องที่เจอให้เพื่อนฟังแล้วบอกว่าผีผู้ชายคนนั้นนั่นแหละเป็นคนเปิดทีวีทิ้งไว้ให้เราดูเพื่อนผมมันฟังไปก็อมยิ้มไปด้วยเหมือนไม่อยากเชื่อพอฟังจบมันก็ถามผมมึงอำกูปะเนี่ยไม่ได้อำนะ
แต่กูก็เชื่อไม่ลงว่ะจากนั้นผมก็ไม่สนใจว่ามันจะเชื่อหรือไม่เลยเปลี่ยนไปคุยเรื่องอื่นกันแทนจนถึงเที่ยงคืนพวกเราก็กลับโดยที่เพื่อนมันต้องมาส่งผมที่คอนโดก่อนเพราะผมเมาหนักกะว่าถ้าถึงห้องก็จะได้หลับไปเลยไม่ต้องรับรู้อะไรทั้งนั้นทีนี้เลยลำบากเพื่อนที่ต้องเดินกอดคอขึ้นไปส่งถึงห้องและผมกับเพื่อนก็ถึงกับชะงักเมื่อเปิดประตูห้องเข้าไปแล้วได้ยินเสียงประกาศข่าวในทีวีห้องทั้งห้องมีเพียงแสงจากหน้าจอทีวีเท่านั้นเพื่อนผมมันจึงบ่นพึมพำออกมาว่ามันปิดทีวีเองกับมือแล้วมันจะเปิดเองได้ยังไงกันคราวนี้มึงเชื่อกูหรือยังไร้สาระนะมันว่าผมพร้อมกับกอดคอผมเดินไปตรงกลางห้องพอพ้นเหลี่ยมทางเดินมาได้แล้วเราก็เห็นทีวีที่เปิดไว้แต่ไม่เห็นมีใครนั่งอยู่ตรงโซฟาผมก็ถึงกับโล่งอกเพื่อนผมเลยปล่อยมือออกแล้วเดินไปที่โซฟาคนเดียวคงกะจะสำรวจดูตรงนั้นแต่แล้วทันใดนั้นเองก็มีร่างของคนผุดลุกขึ้นมานั่งในลักษณะหันหลังให้เหมือนกับว่าตอนนั้นเขานอนดูทีวีอยู่แล้วลุกขึ้นมานั่งแทนเท่านั้นแหละเพื่อนผมมันก็แหกปากขึ้นสุดเสียงพร้อมกับผงะล้มจนก้นกระแทกพื้นผมเองก็ผงะถอยไปจนหลังชนฝาอย่างตกใจร่างนั้นนั่งนิ่งๆไม่ไหวติงรายการทีวีก็รายงานข่าวไปด้วยซึ่งมันเป็นข่าวคดีฆาตกรรมที่ยังไม่พบศพของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายแล้วแทนที่จะหนีเพื่อนผมมันก็ลุกขึ้นช้าๆแล้วพูดออกไปด้วยความเมาเฮ้ยมึงเป็นใครวะเข้ามาได้ยังไงจังหวะนั้นผมแทบจะอยากลากคอเสื้อมันออกมาแต่ทำได้แค่พูดออกไปเพื่อเตือนสติมันเฮ้ยมึงมานี่อย่าไปยุ่งกับเขาไม่เป็นไรมันไม่ใช่ผีอย่างที่มึงคิดหรอกว่าแล้วเพื่อนมันก็ค่อยๆเดินไปหาอย่างระมัดระวังก่อนจะพูดต่อเฮ้ยมึงหันมาสิเท่านั้นแหละครับร่างที่นั่งหันหลังให้ตรงโซฟาก็ค่อยๆหันหน้ามาช้าๆซึ่งมันก็น่าสยดสยองมากตรงที่เขาหันมาแค่ส่วนหัวเท่านั้นส่วนตัวยังนั่งหันหลังอยู่เหมือนเดิมดวงตาทั้งสองข้างนั้นแดงก่ำมีเลือดไหลจากหน้าผากลงมาอาบทั่วบริเวณหน้าผมนี่ยืนอึ้งไปเลยส่วนเพื่อนผมมันก็ร้องเฮ้ยออกมาดังๆพร้อมกับหงายหลังล้มลงไปอีกครั้งคราวนี้มันตะเกียกตะกายหนีออกมาจากตรงนั้นอย่างไม่คิดชีวิตอึดใจต่อมาหลังจากที่ได้สติผมจึงไปช่วยลากคอเสื้อมันออกมาแล้วเราทั้งสองก็พากันวิ่งออกจากห้องผมไปทันทีในคืนนั้นผมจึงต้องไปค้างที่บ้านของเพื่อนแทนวันต่อมาผมยังไม่ทันได้พูดอะไรเพื่อนผมก็ถามเกี่ยวกับผีตนนั้นว่าก่อนหน้านี้ผมเจอดีมายังไงบ้างซึ่งผมได้เล่าเรื่องที่เคยเล่าให้มันฟังอีกรอบคราวนี้มันเชื่อสนิทเลยครับแล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่เพิ่งคิดได้คือตอนที่ยืนสูบบุหรี่อยู่ตรงระเบียงแล้วเห็นคนโบกมือเรียกผมก็เล่าให้มันฟังเหมือนกันกูว่านั่นคือผีว่ะคนบ้าอะไรจะไปยืนโบกมืออยู่ตรงนั้นดึกๆดื่นๆผมเองก็พูดอะไรไม่ออกเหมือนกันครับจนผ่านไปอีก2 วันระหว่างนั้นผมเก็บของมาค้างที่บ้านเพื่อนก่อนเข้าวันที่3เพื่อนผมก็บอกว่ามันเอาเรื่องที่เราเจอผีและเรื่องที่ผมเห็นคนโบกมือเรียกตอนกลางคืนไปเล่าให้เพื่อนของมันฟังซึ่งเขาเป็นตำรวจและไม่น่าเชื่อว่าเพื่อนตำรวจคนนั้นดันเป็นคนที่เชื่อเรื่องลี้ลับพวกนี้ด้วยเขาจึงลองไปดูพื้นที่รกร้างตรงนั้นแล้วก็เจอเข้ากับศพที่หายไปจนได้คำยืนยันจากญาติพี่น้องของศพนั้นก็ได้รู้ว่าเขาเป็นชายวัยกลางคนผมเกรียนวันที่หายตัวไปเขาสวมเสื้อยืดและกางเกง3 ส่วนเหมือนที่ผมเห็นในห้องครั้งแรกเป๊ะซึ่งผมก็คิดนะครับว่าวิญญาณเขาคงอยากจะสื่อสารกับผมจึงโบกมือเรียกในคืนนั้นและเข้ามาเปิดข่าวให้ดูถึงในห้องสุดท้ายก็เจอศพเขาจนได้หลังจากนั้นผมก็กลับไปอยู่ที่คอนโดเหมือนเดิมซึ่งไม่เจออะไรอีกแล้ว
แต่เมื่อไหร่ที่จะสูบบุหรี่ก็จะนึกถึงภาพที่มีชายคนนั้นมาสูบบุหรี่ที่ห้องมันทำให้ผมรู้สึกไม่ดีจนสุดท้ายก็เลิกสูบบุหรี่ไปเลยครับ